Hi, opinionated people. I'm the opinionated pixie, and we're back with Dangerous Romance, episode 10. As mentioned last reaction, I'm filming this back to back because I'm late to the show because my vision is shit. So it is what it is. I have a feeling this episode is gonna be a lot's gonna happen. That's my general, like, I haven't seen any spoilers or anything for it other than the preview. And I just think, like, everything has, like, come together. Like, name is working for the dad, the brother is, working for the grandma, Kang and Salem are on their way back. But all of that is probably happening, like, at the end, like the last parts, maybe. That's like sort of Pilot's style, is to leave things on cliffhangers, which is very annoying, but you know, it's a style. Yeah, so we're gonna get through this. Because afterwards I have to watch the new Only Friends that I haven't watched yet, and put that, because that reaction goes on the LoveCast Podcast Patreon. So if you want to see me react to Only Friends, all of the episodes are posted on our Patreon, and they're open to all tiers, except the first week when the episode is posted. It's not open to the lowest tier. Yes. Anyways, let's go. Oh, right. It ended with them in bed. I forgot. เซอร์วิสพิเศษจากทางโรงแรมครับคุณลูกค้าพนักงานโรงแรมเลยใส่ชุดกูอะนี่ก็เป็นบริการพิเศษเหมือนกันครับเสื้อเนี่ยจะได้ติดกลิ่นของผมไปได้ข่าวว่าคุณลูกค้าชอบไม่ใช่เหรอครับกูว่าตอนนี้กูว่ามีกลิ่นตัวมึงติดเต็มตัวกูแล้วเมื่อคืนจัดหนักซะขนาดนั้นเมื่อคืนอะไรกูให้พูดใหม่ไม่มีเมื่อคืนก็ Why are you still shy? I don't get it. รอยยุงกัดมั้งยุงกัดเฮ้ยทำอะไรเนี่ยเฮ้ยเอ้ยไอ้ก้างไอ้ก้างจักรจีรอบนี้กูหิวไอ้ก้างไม่เอากูจะกินเลือด Did he just say taste of your blood? What? Because he's the mosquito? Is that it? Yeah, that's kind of funny. ทำไมวะมึงลืมของไว้เหรอเปล่าอ่ะกูแค่คิดว่าไหนๆก็มาถึงโคราชแล้วกูควรไปซ้อมบอลดีไหมก็ดีนะแต่ว่ามึงจะไม่โดนโค้ชหยุ่มหัวใช่ไหมวะโดนตอนนี้ก็ยังดีกว่ากลับไปโดนที่โรงเรียนมา Either way, he's gonna get scolded, yeah. แล้วเตะมีพลังขึ้นกัน 300%งั้นกูขอภาวนาให้โค้ชไม่เตะมึงก่อนแล้วกันไปแล้วไปชุบJust gonna jump through that. Okay. ครับพ่อแข่งพรุ่งนี้เสร็จเดี๋ยวผมก็กลับแล้วครับแข่งครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อพ่อแต่เพื่อตัวผมเองครับ
ขอบคุณนะครับโค้ชที่ให้โอกาสผมเอาเถอะไปรุ่นก็แบบนี้แหละผมเคยผ่านมาก่อนเข้าใจดีโอ้โหกว่าจะกลับมากูนึกว่ามึงพาเพื่อนกูหนีไปต่างประเทศซะแล้วแล้วเป็นไงวะไปฮันนีมูนอะสวีทถึงใจปะฮันนีมูนพ่อมึงสิไปโค้ชเขาเรียกไปซ้อมแล้วไปกูอะไรไปมึงด้วยไปซ้อมนั่งเจซ้อมไม่ตอบเลยยังไงนี่ Why is he so shy? Not a bad view. ให้กูช่วยไหมไม่มีงานอื่นทำหรอไม่อ่ะพอดีว่าคุณกิ่งเขาพอเดินเองได้แล้วอ่ะเขาก็เลยให้กูมาทำอย่างอื่นทำงานแบบนี้มีตังค์ซื้อนาฬิกาเป็นแสนเลยเหรอวะเรื่องมันยาวอ่ะพอดีว่าคุณก้องเขาให้กูมาฟรีเพราะว่าเขาอยากขอโทษเรื่องที่เขาเข้าใจผิดกูแต่มึงเชื่อป่ะเฮียคุณก้องแม่งสะสมนาฬิกาโหดสัตว์บางเรือนแม่งเกือบ10 ล้านเป็นคนรวยนี่แม่งดีนะอย่างไอ้รถเฮียเนี่ยสำหรับเขาเป็นแค่เศษเงินจริงๆกูก็อยากมีเศษเงินไปซื้อรถแบบนี้บ้างกูอ่ะอยากจะไปเที่ยวรอบโลกกูเหมือนกันกูก็อยากไปเที่ยวอเมริกาใช่ไหมกูจำได้ว่าเมื่อตอนเด็กๆมึงคลั่งเดอะฟาสต์มากมึงบอกกูว่ามึงอยากเป็นวินดีเซลเฮียนี่มึงจำได้ไงวะเรื่องของมึงอ่ะกูจำได้หมด Okay, that's cute. แต่กูไม่คิดว่าเราจะมาเจอกันในสถานการณ์แบบนี้ Is Name gonna steal from them? Because that's gonna be really bad. Because they're cute. คงจะไม่เหมือนเดิมแล้วแต่พอกูยิ่งเจอมึงมากขึ้นยิ่งอยู่ใกล้มึงทุกวันกูก็รู้สึกว่าไอเนมคนที่อยากเป็นวินดีเซลมันยังอยู่แค่นี้กูก็ดีใจแล้วเอางี้ป่ะถ้าเรารวยเราไปเที่ยวรอบโลกกัน ไม่รู้ว่าจะได้ไปชาติไหนนะแต่ก็เอาดิ They can't make Name steal after being all cutesy. มึงไม่โกรธกูอ่ะที่กูชวนมึงมาทำงานที่นี่อ่ะคือกูรู้ว่ามึงเป็นห่วงกูจริงๆกูว่าโอเคนะที่ทำงานแบบเนี้ยแต่มันติดแค่กูยังไม่ได้คุยกับลูกพี่กูเลยวะฮะคือมึงแป๊บนึงนะคือมึงโดดจากที่นู่นมาทำงานที่นี่โดยที่มึงยังไม่ได้บอกเขาแล้วยังเขาจะไม่เล่นมึงหรอคืนนี้แหละกูว่าจะลองคุยกับพี่เขาดู Is the boss gonna force him to steal? Like, that's the only way I can see this. Like, now even then, like, that's the boss. Don't talk to him while he's chopping meat. มึงมาก็ดีละช่วยกูโรยพริกไทยหน่อย2-3 วันที่ผ่านมาเนี้ยมึงหายไปไหนมาวะผมมีธุระนิดหน่อยครับมึงรู้ใช่ไหมไอ้เนมว่ากูไม่ชอบคนโกหก
ผมขอโทษพี่คือผมไปทบทวนกับตัวเองมาว่าผมควรจะลาออกจากที่นี่ดีไหมทำไมมึงถึงอยากลาออกผมไม่ได้อยากฆ่าใครครับพี่ Fair. ผมรู้ดีนะว่าพี่มีพระคุณกับผมขนาดไหนแต่ผมทำไม่ได้จริงมึงก็เลยจะหนีจากกู เพื่อไปขับรถให้บ้านคนรวยหน้าเหรอ Oh, he knew already. ๆพี่รู้อ่ะ กูเห็นแก่มึงเป็นน้องรักกู กูให้มึงออกก็ได้ แต่มึงต้องทำงานให้กูชิ้นหนึ่งก่อน พรุ่งนี้ไม่ไปเชียร์ก้างอยู่ที่โคราชเหรอ แม่ก็รู้นี่ครับ พรุ่งนี้ผมต้องไปงานวันเกิดท่านผู้ว่า ก็รู้อยู่ ถามไปงั้นแหละเผื่อแกเปลี่ยนใจ พ่อลูกนี่เหมือนกันเป๊ะเลยนะแกจำได้ไหมตอนที่แกเด็กๆเนี่ย แกงอนแม่ หนีไปนอนบ้านเพื่อนเป็นอาทิตย์เลย แม่ต้องไปง้อแกนะ แกถึงจะยอมกลับ จำได้ครับ So he ตอน was นั้น just ผม like ไม่ได้ Kangan. อยู่เลย มันก็ไม่ต่างกับตอนนี้หรอก รีบๆทำงานให้เสร็จซะดึกแล้วจะได้ไปนอน แม่ไปแล้วง่วง ฝันดีครับแม่แม่ครับ หึ ทำไมตอนนั้นแม่ถึงยอมไปตามง้อผมล่ะครับ ทั้งที่ผมพูดจาไม่ดีใส่แม่ขนาดนั้น ผู้ใหญ่อย่างเรานะสางก็รู้ดีว่าเราไม่ได้ถูกไปซะ100%หรอก Hmm. แต่อยู่ที่ว่าจะยอมรับตัวเองได้ไหม บังเอิญแม่ยอมรับตัวเองได้เร็ว ก็เท่านั้นแหละ Asylum really out there trying to mend relationships. จะให้พาไปร้านอาหารที่นัดไว้กับท่านผู้ว่าใช่ไหมครับ อืมฉันเปลี่ยนใจแล้ว เดี๋ยวช่วยเอากระเช้าไปฝากผู้ว่าแทนทีนะ เดี๋ยวฉันจะไปขับรถอีกคันหนึง คุณก้องจะไปไหนเหรอครับ โคราช ไอ้ก้างสู้เขาอุ้ยคุณพ่อ สวัสดีครับ มาได้ไงครับเนี่ย พอดีว่างเนี่ยเลยแวะมาดู แต่พอมาถึงปุ๊บพักก็ไลน์มาบอกว่าเย็นนี้มีประชุม เดี๋ยวก็ต้องกลับแล้วเนี่ย แล้ว
คุณพ่อชอบเตะฟุตบอลไหมครับ ยิ่งกว่าชอบอีก สมัยหนุ่มๆน้าเคยเป็นนักกีฬาโรงเรียนพ่อเตะทีเนี่ยสาวๆกรี๊ดเลยนะ โอ้โหจริงเหรอครับเนี่ยทำไมกั้งไม่เคยเล่าให้ผมฟังเลยครับ You have like this great opportunity to bond with your son, ก but ลัวเล่าแล้วมันจะไปกดดันกั้งก็เลยปล่อยให้เขาทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำไปดีกว่า แต่ปล่อยเกินไปมันก็น้อยใจนะครับ ขอโทษทีครับ พอดีว่าผม ไม่เป็นไรหรอกน้าเข้าใจถามหน่อยสิ ครับ กั้งเขาพูดถึงน้าว่ายังไงบ้าง มันก็น้อยใจคุณพ่อแหละครับ ที่บอกให้มันไม่ต้องพยายามเลย มันก็เลยรู้สึกว่าเหมือนตัวเองไร้ค่า ไม่เก่งอะไรเลยสักอย่างหนึ่ง มันเก็บกดจนถึงขั้นที่ไปบูลลี่เด็กโรงเรียนด้วยนะครับ แต่ดีนะครับที่ผมได้สั่งสอนมันไปแล้ว น้าคงเป็นพ่อที่แย่มากเลยสิ yeah, you are. Thank you. ผมว่าคุณพ่อก็น่าจะมีเหตุผลใช่ไหมครับ มันเป็นคำสัญญาที่น้าให้ไว้กับแม่ของกั้งก่อนแม่เขาจะตาย ไงมึง เป็นไงบ้างวะ ก็ดี กูได้เจอท่านผู้ว่าตัวเป็นๆนะ ไม่ใช่ดิ กูหมายถึงว่าที่มึงไปลาออกกับพี่เจ๋งอะเป็นไงบ้าง ก็ให้ออกแหละ แต่เขามีงานหนึ่งให้กูทำเป็นงานสุดท้ายวะ อย่าบอกนะว่ามึงต้องไปฆ่าคนอะ เปล่า มึงจะทำหน้าเครียดทำไมวะ He reminds me so of Boone. Like, I don't know. I can't get over it. It's like Boone's big brother, basically. The keeper doing the splits. That's kind of impressive. Oh, shit. หมอไหวปะวะไปครับนอนไปหายใจลึกเต็ม10เท่าไหร่10 ครับ But they have a leg guard, so why does it hurt?คิดเลยเหรอ ธรรมดา เฮ้ย สุดยอดเตะกันนะเฮ้ย ขอบใจมาก แล้วไอ้กายเป็นไงบ้างวะ อ๋อ มันก็รอหมอตรวจอยู่อะว่าแต่มึงเหอะเมื่อกี้ โอ้โห อย่างตึงเลยนะครับ คนเดียวนี่ยิงไป5 ประตูเลยนะ แหม 5 goals? Really? กูก็ต้องโชว์หน่อยดิวะ โอ้โห จ้ะพ่อหนุ่มข้างรัก
มึงเป็นไรปะเนี่ย มึงรู้ป่ะจริงๆที่กูกลับมาเตะบอลเนี่ยเพราะกูอยากพิสูจน์ให้พ่อกูเห็นว่ากูสามารถทำทุกอย่างได้โดยไม่ต้องพึ่งเขาเสียดายว่ะสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ได้มาเห็นที่จริงเขาแวะมาแล้วนะเว้ยแต่ว่าเขาติดธุระสำคัญมากอะเขาเลยต้องกลับไปก่อนนี่เขามาไอ้กั้งมึงสำคัญกับเขามากนะเว้ยสำคัญเฮียสำคัญจริงไหมดูย้อนแย้งไปหมดเลยวะมึงก็รู้ว่าเขาทำอะไรกับกูบ้างแล้วถ้าเกิดว่าพ่อเขามีเหตุผลของเขาเองอะเหตุผลเฮียเลยเหตุผลที่ว่าเห็นกูกราบจนทนไม่ได้มั้งกูได้ลองคุยกับพ่อมึงมาแล้วอะแล้วกูก็รู้มาว่ามันไม่ใช่แบบที่มึงคิดเลยอะมันเป็นสัญญาที่ให้ไว้กับแม่ของกั้งก่อนแม่เขาจะตายสัญญาเหรอครับสมัยก่อนน้าดุกับกั้งมากนึกออกไหมพ่อแบบพี่ใครก็เกลียดนะเกลียดตกก็ So he went from being super strict to being like ตอนนั้นแม่กั้งเขาต้องคอย uncaring. You do realize that there's an in between, like จนถึงวันที่แม่กั้งเขาป่วยหนักเขาเลยสั่งเสียกับน้าไว้เป็นคำที่น้าจำมาจนถึงทุกวันนี้อย่าใจร้ายกับกั้ง you can still have expectations to the kid without being too harsh. ใช่มันยากนะสำหรับน้าเพราะถ้าน้าดุกั้งกดดันกั้งก็เท่ากับว่าน้าใจร้ายกับกั้ง No, it doesn't. There's a balance, dude. แบบนั้นก็คือน้าต้องปล่อยวางกั้งอยากทำอะไรอยากเป็นอะไรน้าก็ต้องปล่อยท่องทุก This man is clueless. อย่าไปกดดันเขา Clueless. เรื่องวันนั้นน้าก็คิดได้ว่าสิ่งที่น้าทำลงไปYeah, no shit, dude. Took you long enough. ที่จริงแล้วเขาโคตรอยากคาดหวังในตัวมึงเลยนะแต่เขาทำไม่ได้ก็เพราะสัญญานั่นไปกินข้าวป่ะคนเลี้ยงไม่ไปกับเพื่อนกูน่าจะกลับว่ะฮะบ้านมีอะไรให้รีบกลับวะมีพ่อกูไงกลับกันเถอะไปเลยฝากเอากระเป๋าด้วยกูฝากมันกลับนะเจอกันโอเคเจอกันเร็วไปละเจอกัน Every time someone does that, I think about Titanic. Like, there's no other thing that like can pop in your mind when you see that. Do all windmills look the same now? Like, because those white like windmills like that, same one we have in Norway. Why is there an ambulance? Like, not grandma. Like, seriously, not grandma. Genuinely? Okay, that's not grandma. Who is it?
Is it Daddy? Yeah, okay, yeah. Was he shot? เกิดอะไรขึ้นนะครับ Wait, what? This is sort of confusing. What happened? Did Name try to steal the watches or something because of his boss and the brother tried to stop it? กูขอโทษนะเว้ยที่พี่กูทำให้เกิดเรื่องนี้กูเชื่อว่าพี่มึงได้ทำไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกูก็จะผ่านเรื่องนี้ไปกับมึง Okay, so they got to the gist of it pretty quickly. Like I predicted it would take a lot longer before we came to that point.หมอครับคนไข้เป็นยังไงบ้างครับ คนไข้รอดจากวิกฤตแล้วนะครับหมอได้ผ่าตัดเอาหัวกระสุนออกให้เรียบร้อยแล้วโชคดีที่ไม่ถูกอวัยวะสำคัญ ขอบคุณคุณหมอมากนะครับ แต่ก็ยังไว้ใจไม่ได้ 100% นะครับเนื่องจากคนไข้เสียเลือดนานยังต้องลุ้นว่าร่างกายคนไข้จะฟื้นกลับมาได้ไหม Grandma is so tiny. คงต้องรอดูอาการสักระยะหนึ่งก่อนนะครับตอนนี้เพิ่งผ่าตัดเสร็จหมอคงบอกอะไรบ้างไม่ได้ Like, what happened? Are they even gonna tell us what happened this episode? Is it just like us sitting here and just watching them run around like headless chickens trying to figure out what's up? แต่เมื่อกลางดึกของเย็นวันนี้นะคะได้เกิดเหตุยิงกันภายในบ้านของว่าที่ผู้สมัครสสอย่างคุณก้องเกียรติสุขประเสริฐค่ะโดยสาเหตุคาดว่าน่าจะเป็นการชิงทรัพย์นะคะซึ่งผู้ต้องหานั้นระบุว่าเป็นลูกจ้างที่ทำงานอยู่ภายในบ้านของคุณก้องเกียรตินะคะ Who filmed that? Because there were no reporters standing there. How do they have that footage? ตำรวจว่าไงบ้างวะ ไม่รู้ว่ะยังสืบสวนไม่เสร็จเลยกูขอโทษนะเว้ยที่พี่กูทำให้เกิดเรื่องนี้ ไม่ดิ มันยังไม่ใช่สักหน่อยอะ ป่านนี้คนแม่งสาบส่งพี่กูทั้งประเทศแล้วมั้ง กูเชื่อว่าพี่มึงได้ทำไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกูก็จะผ่านเรื่องนี้ไปกับมึง ขอบคุณนะมึง พี่ผมเป็นไงบ้างครับ เขาเพิ่งสารภาพว่าเป็นคนยิงคุณก้องเกียรติเองครับ ฮะ What? ผมว่ามันต้องมีอะไรที่มันเข้าใจผิดกันแน่ๆเลยครับ ผมขอเข้าไปคุยกับพี่ชายผมได้ไหมครับ ไม่ได้ครับ หลังจากนี้พี่ชายของน้องต้องถูกนำตัวไปฝากขังที่เรือนจำเพื่อสอบสวนเพิ่ม ขอตัวครับ โ
makes no sense. Even if it was the brother, Xylom is not his brother, so it makes no sense to set this up as... Yeah, this makes no sense. This makes zero sense. Zero. Even if it was true that the brother did this, it has nothing to do with Xylom. Why are we punishing other people when they clearly had no part in it? Is this a cultural thing? I mean, because in Norway, you aren't like that connected to your family. As I've seen in Thailand, more Asian countries, like there's this Thai woman that works for me. Her husband also works for me, and he's Norwegian. So he brought her to Norway. And I know I've discussed this, like how she sends money back home to her parents and stuff like that, and it's like my parents still sometimes pay for me, right? And I'm over 30. I don't have any expectations for when my kids grow up that they will pay for me in any way. This is like the curse of episode 11 come an episode early. I'm sorry, I can't take this seriously because I think like the reasons for him throwing him out is just bullshit. Like Xylom just found out like the police are saying that his brother tried to kill someone. Don't you think he would need some support? He's acting good though. Just plot doesn't make sense. To me. Does this make sense for you guys? I know from the statistics that there's a lot of Thai people watching these reactions. Does this make sense to you? Would you react that way if your friend's or boyfriend's brother did something? คุณกิ่งกำลังจะไปนอนเฝ้าคุณก้องใช่ไหมครับเดี๋ยวผมไปส่งครับใช่จ้ะเธอไม่น่าจะต้องมาเจอเรื่องวุ่นๆแบบนี้เลยนะ คุณกิ่งน่าจะวุ่นวายของผมเยอะเลยนะครับใครจะไปคิดว่าไอ้สายฟ้าจะทำอย่างนั้นฉันก็ไม่คิดเหมือนกันนะแล้วอาการคุณก้องเป็นไงบ้างครับโชคดีที่หมอยื้อชีวิตไว้ได้แต่ก็ต้องลุ้นว่าจะฟื้นเมื่อไหร่จ้ะ
I'm so confused. ฮะ ต้องผ่าตัดเข่าเลยเหรอวะ กูผ่าตัดเสร็จแล้วมึงไม่ต้องเป็นห่วงกูหรอกกูเป็นห่วงมึงมากกว่าถ้ามีอะไรให้กูช่วยมึงบอกกูได้นะเว้ยมึงไปพักผ่อนเถอะ ขอบใจนะเว้ยที่โทรมา ว่ากันมึง I just feel like I shouldn't be this confused. ทุกคน เวลาแบบเนี้ยเธอต้องการคนช่วยนะ อาจารย์ก็เลยพาเพื่อนมาด้วย กูว่าเรื่องพี่มึงอ่ะ มีเงื่อนไข Okay, so I sort of forgot these people existed. พวกฉันคุยกับอาจารย์นับดาวแล้วว่าจะช่วยกันหาทนายมาช่วยพี่แก ใช่ อาจารย์มีเพื่อนที่เป็นทนายอยู่ ส่วนเรื่องค่าจ้างเนี่ยไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวอาจารย์ช่วยออกเอง เดี๋ยวหนูช่วยออกด้วย หนูมีเงินเก็บเยอะ ส่วนผม ไม่มีเงิน แต่ว่าให้ช่วยอย่างอื่นได้นะ ไม่เป็นไรหรอก ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะ แต่ขอรับไว้แค่น้ำใจดีกว่า เอ้ยไม่ได้เปล่า เดี๋ยวพี่มึงก็ติดคุกจริงๆหรอก กูแค่ไม่อยากดึงใครมาเดือดร้อนกับกูอีกแล้วอะขอโทษด้วยนะทุกคน ถึงจะผ่าตัดสำเร็จ Is there a time you should take the help? It's now. เยอะมากนะคะ ถ้าเกิดมึงเชื่อมึงก็จะสู้เว้ยแต่ถ้าเกิดมึงถอดใจตั้งแต่แรกเนี่ยนะทำยังไงก็ไม่หายหรอกเว้ย I know that football injuries are pretty common and all that, but to have to get knee surgery and not being able to walk again. แต่คนไข้ยังต้องทำกายภาพอีกเยอะมากนะคะ แล้วแบบนี้เขาจะกลับมาเตะบอลได้อีกไหมครับ ต้องเรียนโค้ชตามตรงนะคะ มันขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของคนไข้ค่ะ บางคนเนี่ยใช้เวลาไม่นานก็สามารถกลับมาเล่นได้ใหม่ แต่ว่าบางคนโชคร้ายหน่อยก็อาจจะกลับมาเล่นไม่ได้อีกเลยค่ะ กายลูก That was the vaguest thing ever. Some recovered completely and will play and some don't. Okay.ผมเพิ่งกินยาไปเองนะครับ มีอีกแล้วเหรอ เฮ้ย มาได้ไงเนี่ย เวลานี้เขาไม่เยี่ยมไม่ใช่เหรอ เบาๆกูแอบเนียนเข้ามา แล้วมาทำเชี่ยเวลานี้เนี่ย พอดีกูมีอะไรอยากให้มึงดูอะตามกูไปดาดฟ้าหน่อยดิ มึงบ้าปะเนี่ย กูเพิ่งผ่าตัดเข่ามานะเว้ย ว่ะ งั้นขี่หลังกูไหม นี่มึงคิดเที่ยอะไรอยู่เนี่ย นะไปเร็วหรือมึงจะนอนเป็นหมาหงอยอย่างนี้ไปแค่ด่านฟ้าแน่นะ โรงพยาบาลให้ไปไหนวะ โอ้ยค่อยๆกูเจ็บ สำออย เตะป่ามึงได้ไอ้สัตว์ ยืนให้ได้ก่อนมึงอะ This is so random that he hurt his leg. It's very random. สายลม
ครับเฮีย ทำงานควบ2 กะไหวแน่นะ ไหวครับต้องขอบคุณเฮียมากๆเลยนะครับที่ช่วยผม เฮียก็ช่วยเองได้เท่านี้แหละ ขอให้เก็บเงินแล้วก็จ้างทนายได้เร็วๆนะครับ What in the character assassination is this? If you can steal a watch, you can get help from your friend. I'm sorry, this is losing me a little bit because they've built up these characters and this story and now it's just like รับบทเป็นคนดีเหรอมึงนี่กูอุตส่าห์แกล้งจัดฉากให้มึงขโมยนาฬิกากูไปขายมึงจะได้มีเงินไปจ้างทนายมึงรับบทเป็นคนดีเงี้ยชาติไหนมึงจะได้มีเงินไปช่วยพี่มึงฮะ จริงๆแล้วผมก็ยังพอมีเงินเก็บอยู่บ้างครับพี่แต่ผมต้องหาส่วนที่เหลือมาคืนพี่อะครับเอาเป็นว่าเดือนนี้มึงยังไม่ต้องจ่ายแล้วกันถือซะว่าเป็นสิ่งเดียวที่กูช่วยมึงได้ตอนนี้แล้วก็ค่านั่งรถไม่ต้องทอน Was that the same watch that Saifa got from the dad? It's just like, how could, like, Saifa didn't do that? Like, it's such a character assassination. But when the dad wakes up, won't he be able to tell them all that it wasn't Saifa? Like, what's the point of all of this? ทำไมมาซะดึกเลยล่ะลูกนะไหนว่าจะนอนบ้านไงคืนนี้ คืนนี้กั้งขอนอนกอดย่านะครับ Guaranteed it has something to do with name. Like, that's the only explanation here, but still, like... It's not an interesting mystery. Like, I'm all here for, like, mysteries when they're interesting, but this is... บอกว่าเขาเป็นคนทำไม่ใช่ครับ This is like... จริงนะย่าว่าคนที่รักน้องอย่างสายฟ้าคงไม่ทำให้น้องเขาลำบากทุกวันนี้ย่าก็ยังเชื่ออย่างนั้นอยู่นะลูกหรือว่าสายฟ้าก็จะโดนข่มขู่ ย่าครับตอนนี้ย่ากำลังเห็นใจคนที่ทำให้พ่อต้องเป็นแบบนี้นะครับคนจนเวลาอยากจะได้ตังค์มันทำได้ทุกอย่างเลยย่า That's not fair. Salem just taught you that he won't do anything just to get money. So why? It's such... We're assassinating characters. That's just what I'm saying. It makes no sense. This for me is just creating drama just to have drama, because it makes no sense for the story and it just makes no sense for the characters, and it's just like, what are we even doing here? It's been so great to this point. Couldn't they have just stuck with the cute, fun stuff?นี่พากูมาดูท้องฟ้าดูใน YouTube ก็ได้ปะกูพามาดูดาวตกเว้ยเพื่อมึงจะขอพรให้เขามึงหายบ้างไงแล้วมึงดูพยากรณ์ Is it that normal to see shooting stars? I thought that was just like
once in a lifetime thing. Not that it's happening every night. ดาวตกกับมีทุกวันแต่อยู่ที่ว่ามึงจะให้มึงเห็นหรือเปล่า Oh, okay. I don't know. แสดงว่ามันก็มีโอกาสปะวะ But they're in the middle of the city now. It's too bright, right? Are they just gonna sit there? Why are they just sitting there for 2 hours? กูขอโทษว่ะวันหลังเดี๋ยวกูดูพยากรณ์มาก่อนก็ได้ You're still in the middle of the city. You won't be able to see. ชั่วโมงที่2อ่ะยังไม่มาชั่วโมงที่3อาจจะมาก็ได้ปะไม่ก็ชั่วโมงที่4 Are you gonna sit there for 6 hours? เดี๋ยวก็มาก็เหมือนข่าวมึงอ่ะอาจจะไม่หายวันนี้ถ้าเกิดมึงเชื่อสักวันมันก็จะหายเว้ย The power of belief. มึงนี่ควายอีกแล้วนะถ้าเชื่ออย่างเดียวแล้วหายอ่ะคนทั้งโลกแม่งก็ไม่ป่วยแล้วปะวะ Yep. มึงก็ดิควายเกิดมึงเชื่ออย่างเดียวเนี่ยมันจะหายให้มึงไหมมึงก็กายภาพบำบัดไปด้วยดิวะถ้าเกิดมึงเชื่อมึงก็จะสู้เว้ยแต่ถ้าเกิดมึงถอดใจตั้งแต่แรกเนี่ยนะทำยังไงก็ไม่หายหรอกเว้ยกูถ่ายคลิปมึงตอนร้องไห้ไปด้วยดูปะเฮ้ยใครร้องไห้กูไม่ได้ร้องเอ้ยใช่เปล่าดูไหมดูก็เอาให้ดูเฮ้ยมึงลบไปเลยนะถ้าเกิดมึงไม่ร้องเนี่ยมึงจะให้กูลบทำไมวะกูแค่นั่งเฉยแต่ว่าไหล่มึงโยกนะแบบก็กูเป็นนักกีฬาไงกูก็ต้องแบบยืดเส้นยืดสายอะไรเงี้ยที่มึงแบบสะอื้นแบบไหลโยกกูสะอึกกูลืมกินน้ำนั่นแหละนั่นแหละกูสะอึกตกลงว่าคืนนั้นมึงยิงจริงใช่ไหมมึงลืมกูเหอะกูฝากมึงใช้ชีวิตที่เหลือข้างนอกด้วยนะมึงรู้ตัวอย่างมึงโดนเอาอะ That was dramatic. Taking a turn again. Ugh. Sorry, you are completely losing me with this plot. คุณก้องเขายังไม่ตายใช่ปะแต่นอนเป็นเจ้าชายนิทราอยู่เลยไม่รู้จะฟื้นเมื่อไหร่ก็ดีกูนึกว่าเขาจะตายแล้วอะตกลงว่าคืนนั้นมึงยิงจริงใช่ไหมใช่ Yeah, this makes no sense. แล้วมึงทำไมวะกูแค่จะขโมยของเอาไปใช้หนี้อ่ะแต่กูไม่คิดว่าคุณก้องเขาจะมาเห็น That's bullshit so far. You knew that if Asylum was doing what he was doing, he would be able to pay off the debt. You're lying. Who is he protecting? Is it Name? Name doesn't deserve his protection. มึงลืมกูเหอะกูฝากมึงใช้ชีวิตที่เหลือข้างนอกด้วยนะแล้วมึงจะมันจบแบบนี้เหรอวะกูขอโทษนะที่กูสัญญากับพ่อกับแม่ไว้ว่ากูจะดูแลมึงอะ Yeah, and you're gonna do that from jail? กูทำไม่ได้แล้ว
เฮ้ยไอ้สายฟ้าไง I don't see anything that can convince me that this isn't stupid. ขอบใจนะไหนบอกพี่ว่ารับแต่งานกิน It's back to being a sugar baby. เนี่ยรับงานกินเหล้าด้วยหลังเราอ่ะ คือเรื่องมันยาวนะครับพอดีว่าช่วงนี้ต้องใช้เงินนิดหน่อยนะครับพี่ มีปัญหาอะไรอ่ะบอกพี่ได้นะดื่มนิดนึงเอาสิ Creepy. ดื่มหน่อยไม่มีอะไรหรอก แต่ว่าผมดื่มมาเยอะนะครับ แค่ดื่มเป็นเพื่อนพี่ก็พอรู้ไหมอ่ะเราถูกชะตาพี่อ่ะตั้งแต่กินข้าวครั้งที่แล้วแล้วล่ะเร็วนิดนึงน่ารักมากWhy is this old man going after like literal children? And now he's drunk. Yep. Was he drugged? Because that doesn't look like drunk. That looks like drugged. Roofied. I mean, basically every girlfriend I know like has been roofied at some point. Didn't pass out though. Just don't remember much. Oh god, that's creepy. That's just like getting it on with a corpse. Why is that even exciting to you? And Kanghan is gonna save him now, but how does Kanghan know where he is? How did he know where he was? Why are you yelling at him? Yeah, you're not helping.
Are they gonna explain how he knew where he was? How he found the room? No, they're not. เหตุการณ์วันนั้นถ้าสมมติว่าเป็นกูมึงจะเชื่อว่ากูเป็นคนยิงพ่อมึงไหมก็คงไม่ทำไมไอ้เชี่ยพอกูเชื่อใจมึงไงขึ้นมาถ้าเราเจอเรื่องร้ายๆแปลว่าอีกไม่นานเรากำลังจะเจอเรื่องดีๆครับไปเรียกหมอก่อนนะไอ้กังหันไปโรงพยาบาล Usually for a series, there's a very usually there's a very obvious plot and obvious red herrings, like we like to call them. Basically just they're there to cause suspicion, but it's not really, it's just to throw you off. And that's usually, if you're used to analyzing shows, then you can tell most of the time. Very rarely I experience not knowing what's gonna happen. And with a show like Only Friends, it's a good thing because the show is chaos and it hasn't been trying to be anything other than what it is. But here you had like a cohesive storyline and everything has been like building up these characters and this plot has been building up, and suddenly they're just throwing everything out the window. They haven't given any real hints to who actually did what. Like, even if Saifa is protecting Name because Name did it, it still doesn't make sense that Saifa would throw away his little brother, who he's so devoted to, for Name, because their relationship isn't strong enough and it's not convincing enough. Like, I believe that he would get him a job. I don't believe that he would shoot someone or take the blame for shooting someone for him. That makes no sense. Now, the boss might have threatened Saifa into taking the blame, saying that he would kill Kanghan or something. But then again, if Name isn't a bad guy, then why haven't Name said anything? And why didn't Saifa just tell Xylom about that? And Kanghan's reaction to it all made no sense. So I'm a little bit disappointed, honestly. I hope they can wrap it up in a good way, but it feels very random, everything that's happening right now. So, who knows? Maybe. So, let me know what you think. Do you think that this makes sense? Doesn't make sense? I would love to hear your opinion on it. So, leave it in the comments below and subscribe if you want to see more, and like the video. It helps a lot to get out there. And do check out
LoveCast The BL Podcast if you haven't already. We have a lot of good content coming out. So yeah. Okay. See you next week. Bye.